สวัสดีครับพบกับบีมิวชแนลจะยังเกิดอีกแล้วนะครับผมจะมาสร้างแมปเลยนะครับครับผมขอสร้างแมปก่อนนะมีตั้งซื้อไม่ดีๆไว้อัดเพลงอยากเจ้าแรงนี่คือชีวิตที่ยังเป็นก็แค่พอใจเนื้อที่ตัวเธอไม่เข้าใจคิดถึงบอนอุ้ยใช้ชีวิตอยู่เรื่อยไปไอ้เดินทางจะเป็นละอ่อนเจียงให้ห่างผ่านมาหลายปีดิ้งความสุขอย่างเดียวได้บางอย่างมันยังไม่พร้อมจะใช้ชีวิตในเมืองกรุงคิดถึงเอื้อมมือจากพ่อแม่ที่คอยจูก่อนที่ฉันล้มตัวลงนอนใจมันคิดถึงเรื่องอื่นเสมอกว่าพรุ่งนี้จะเริ่มสว่างทำไมวันนี้เคว้งคว้างนะครับวันนี้ผมก็นี่ครับก็ไปชมแมปผมได้นะครับอันนี้คือแมปผมนะเพิ่งสร้างแต่ตอนปิดเทอมนะครับย้อนกลับไปสมัยที่ใช้ไม่ได้นะมึงพัฒนาไปสิ่งเดียวกันมาใช้ไม่คอนเดนเซอร์ด้วยกันตอนนี้เดี๋ยวผมปรับปรุงนะครับทางรถไฟครับหรือได้เจอกันที่ตีน้อยน้องเฝ้าคอยพี่จะชี้นำวันไหนพี่จะล้ำจะมีน้องที่คอยดึงแม้ว่าเส้นใจจะอยู่ไกลต้องไปถึงรักกูรักมึงเป็นพี่น้องร้องตีน้อยย้อนกลับไปในสมัยตอนเมื่อก่อนเป็นเด็กละอ่อนนะครับก็ประมาณเดือนนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้เลยนะผมทำไมผมติดเล่นพีเกมพีบีนะครับก็แล้วก็ชมแมปผมได้นะนี่คือม้านะครับนี่ผมจะมาเทคนิคให้ดูนะครับตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้คือที่ยิงชนวนครับเอ้าเยอะทำไมผมไม่ค่อยยิงธนูไม่ค่อยแม่เลยนะครับอ้าวม้านะครับม้าหลุดนะนะครับตรงนี้คือมวยครับตรงนี้คือมวยครับสนามมวยครับไก่ครับอันนี้คือไก่ครับอันนี้คือม้าที่ผมเลี้ยงไว้นะครับแต่ตรงนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำตรงนี้คือว่าที่สไลเดอร์นะง่ายๆกันแต่อันนี้ประมาณอาทิตย์นึงครับนี้ประมาณ2 วันนะครับผมกันทำกันครับนี่ครับนี่คือที่นอนนะครับเดี๋ยวผมค่อยเขียนป้ายไว้นะวิธีการแรกนะครับก็สไลด์โอ้ผมไม่ค่อยชอบเพลงนี้เลยนะครับเพลงนะผมเปลี่ยนเพลงนะครับอันนี้ก็แล้วก็ไปชมที่นอนตรงนู้นกันดีกว่านะเนี่ยตรงนี้ที่นอนนี้ครับอันนี้ก็คือว่าที่ทางเข้ากำแพงเมืองจีนครับอันนี้ก็คือยาวนะไม่ต้องแปลกใจครับแต่ตรงนี้ส่วนมากครับห้ามขึ้นครับทำไมขึ้นไม่ได้ครับที่นอนครับกั้นครับนี่ครับจะเป็นที่นอนอย่างนี้ครับแต่อันนี้ก็คือหีบนะครับอันนี้ประมาณ30 นาทีนะครับอันนี้ก็ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับนี่คือหมาตำรวจนะครับก็ไปดูล่อกันนะครับนี่คือไฟแดงไฟเขียวนะครับแล้วนี่คือรถพยาบาลนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นบนกันนะครับนี่ครับง่ายมากครับ
นะครับกระโดดเล่นกันนะครับมันมากครับก็เข้ามาในนี้ได้นะครับแต่มีม้ามั้งนะก็นี่ครับนี่ครับนี่ครับขึ้นครับหาทางขึ้นครับนี่ครับมันจะมีอันนี้ดูครับอันนี้คือที่ถนนนะครับก็กลัวเจ้าปลาใส่แล้วลู่เอาไปก็เลยเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้จะคือมันให้อาฮิยามปีนอนสะดุ้งตื่นเววาฉันนี่ดุดันดอกบัวที่ปรีบานภายในฉันจึงสุขล้นมาเจอมาคนมาเจอนิพพานในเจอเป็นนายจันทร์ปีกายเป็นบริวารและแสงสว่างทำการแก่ตนแม่ยามมันบนในอนตการหมู่ยักษ์หมู่มารนี่อาจจะอยู่ให้ลงไหลจะอยู่บำรุงธนูจนชั่วอายุทรงไข่ถ้าหากประสงค์ใดที่เจอต้องการและเป็นเรื่องดีประสงค์นั่นจะกระทำให้เป็นไปตามกระบวนวิธีบทบาทวิธีมีเธอเกี่ยวมาก็ดังก็แค่ดังใจที่พี่ได้ไปในเที่ยวมาพาไปคุณแค่กระเบื้องไม่แสงกระทบตาจึงเห็นตัวสู้เจ้าเป็นเพื่อนลองทำนักเกี่ยวมาผมมาชมครับอันนี้คือแม่ผมการที่จะเป็นอันนี้ครับเล่นง่ายๆนะอันนี้คือโรงแรมนะครับอันนี้คือเหมือนตึกคอนโดเลยนะอันนี้อะไรก็ได้นะครับผมสร้างอันนี้ก็อันนี้ประมาณวันหนึ่งครับอันนี้มันคือแอนเดอร์แมนนะครับผมสร้างไงไม่รู้นะสร้างมาอันนี้คือสวนดอกไม้นะครับนี่คือเครื่องบินครับนี่เครื่องบินครับนี่ครับมันชื่อตัวอะไรครับตัวที่ชอบร้องไห้ครับนะครับก็จะเปิดแล้วนะครับเปิดเหลืออีก2 วันนะครับผมก็เปิดให้เล่นได้ครับงั้นเข้าได้2 ประตูนะครับขึ้นไปข้างบนนะค่อยๆนะค่อยๆขึ้นนะอันนี้คือตึกอันนี้ครับตึกยิงกันนะครับผมจะเอาลงมอดปืนนะครับอันนี้ห้องเก็บของครับคือผมจะลงมอดปืนนะครับมันมีสูงสุดอ่ะนี่ครับแต่อันนี้คือยังไม่สูงสุดนะครับขึ้นไปสูงสุดมืดไปไหนใช่ไหมครับนี่คือตึกที่ยิงกันนะครับตึกการยิงกันนะครับเนี่ยครับผมก็ลาคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ